เซโตเดี๋ยวไปรอไอที่โต๊ะก่อนนะไอขอทักทายเฟรนแป๊บหนึ่งโอ้โอเคโอเคตายแล้วเจอเมียเศรษฐีมานั่งกินส้มตำที่นี่ด้วยเมียเศรษฐีแล้วกินส้มตำไม่ได้หรือไงหนักหัวใครไหมก็ไม่หนักหรอกก็แค่แปลกใจอ่ะแต่ช่างเถอะขนาดฉันผัวญี่ปุ่นซื้อทองให้ใส่ยังมานั่งกินส้มตำที่นี่เลยทองจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อีดี้มึงจะดูใบรับรองไหมกูพกมาเผื่อหมาแบบมึงเนี่ยมันจะถามถ้าเป็นทองจริงอ่ะฉันก็อนุโมทนาสาธุกับเจ้ด้วยนะที่มีผู้ชายหลงมาให้หลอกกินยังไงฉันก็ขออวยพรนะให้เจ๊เก็บรักษาผัวไว้ให้ดีๆให้ผัวอยู่นานๆนะให้สมกับที่อดอยากปากแห้งมาทั้งชาติอย่างเงี้ยแกไม่ต้องห่วงฉันหรอกเมื่อวานอ่ะผัวฉันพาไปทำพาสปอร์ตแล้วเดือนหน้าฉันจะไปเป็นคุณนายอินเจแปนส่วนเมียอินไทยแลนด์เนี่ยถอยหน่อยเมียอินเจแปน